สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้ภาษาลาวเวียงจันทร์แดนดินหินน้ำพั่วหมวดคำศัพท์กันค่ะ ผู้จัดทำดิฉันนางสาวนิชากาลาค่ะ นางสาวบุญยวีเมฆแสน และนางสาวพิมิสราสารถ้อยค่ะ คุณครูที่ปรึกษาก็มีดังนี้นะคะ นางจุลวัฒน์สะสม และนางสาวนารีรัตน์พมิตรค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ภาษาถิ่นนำปัวกับแกะภาษาไทยกลางตุ๊กแกหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งในจำพวกจิ้งจกแต่ตัวใหญ่กว่ามากตัวลายตีนเหนียวมักอยู่ตามผนังตัวอย่างการใช้ภาษาไทยกลางบ้านฉันมีตุ๊กแก2 ตัวคำภาษาถิ่นนำปัวเฮือนเพิ่นมีกับแกะ2 โตภาษาถิ่นนำปัวจิเจียมภาษาไทยกลางจิ้งจกหมายถึงสัตว์สีเท้าตัวแบนเท้าเหนียวชอบเกาะไต่ตามฝาห้องและเพดานได้อย่างตุ๊กแกมักอาศัยตามฝาเรือนกินแมลงเป็นอาหารตัวอย่างการใช้ภาษาไทยกลางบ้านฉันมีจิ้งจกจำนวนมากภาษาถิ่นนำปัวเฮือนเพิ่นมีจิเจียมหลายภาษาถิ่นนำปัวจีนายภาษาไทยกลางจิ้งหรีดหมายถึงเป็นแมลงจำพวกหนึ่งมีปีก2 คู่คู่หน้าเนื้อปีกหนากว่าคู่หลังตัวอย่างการใช้ภาษาไทยกลางจิ้งหรีดร้องเสียงดังอยู่หลังบ้านภาษาถิ่นนำปัวจีนายห้องเสียงดังอยู่หลังบ้านภาษาถิ่นนำปัวงัวภาษาไทยกลางวัวหมายถึงชื่อสัตว์เคี้ยวเอื้องชนิดหนึ่งตัวอย่างการใช้ภาษาไทยกลางพ่อกำลังจะไปเลี้ยงวัวภาษาถิ่นนำปัวอีพอกำลังอีไปเลี้ยงงัวภาษาถิ่นนำปัวมดส้มภาษาไทยกลางมดแดงหมายถึงชื่อมดชนิดหนึ่งตัวอย่างการใช้ภาษาไทยกลางต้นมะม่วงมีรังมดแดงภาษาถิ่นนำปัวต้นมะม่วงมีหังมดส้มภาษาถิ่นนำปัวช้างภาษาไทยกลางช้างหมายถึงสัตว์สีเท้าตัวโตกว่าสัตว์สีเท้าทั้งปวงมีงวงและงาเป็นสัตว์กินพืชตัวอย่างการใช้ภาษาไทยกลางช้างเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ภาษาถิ่นนำปัวสางเป็นสัตว์ใหญ่ภาษาถิ่นนำปัวแมงเบื้องภาษาไทยกลางผีเสื้อหมายถึงมีปีกเป็นแผ่นบาง2 คู่ลำตัวปีกและขาปกคลุมด้วยเกล็ดขนาดเล็กคล้ายฝุ่นตัวอย่างการใช้ภาษาไทยกลางผีเสื้อตัวนี้สวยมากภาษาถิ่นนำปัวแมงเบื้องโตหนีงามคือภาษาถิ่นนำปัวม้าภาษาไทยกลางสุนัขหมายถึงเป็นสัตว์มีเขี้ยวชนิดเชื่องมีพฤติกรรมการรับรู้ทางประสาทสัมผัสตัวอย่างการใช้ภาษาไทยกลางบ้านฉันมีสุนัข10 ตัวภาษาถิ่นนำปัวเฮือนเพิ่นมีม้า10 ตัวภาษาถิ่นนำปัวแมงวันภาษาไทยกลางแมลงวันหมายถึงชื่อแมลงประเภทหนึ่งซึ่งมีปีก1 คู่ตัวอย่างการใช้ภาษาไทยกลางฉันไม่ชอบแมลงวันภาษาถิ่นนำปัวเพิ่นบ่มักแมงวัน